ากนิดนึงครับสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยของเรานี่ก็เราทำงานเรื่องกู้ภัยสัตว์เป็นหลักแล้วก็มีคลินิกช่วยสัตว์นะครับแล้วเราก็ทำงานสอบสวนเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิภาพสัตว์ด้วยวันนี้ก็ต้องขอบคุณใหม่นะครับแล้วก็มีใจกุศลท่านนะครับที่มาร่วมกับสมาคมแล้วก็อยากจะให้กลับไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้สังคมทราบว่ามีหน่วยงานอย่างเราอยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันร่วมแรงร่วมใจทำกุศลให้กับทั้งคนทั้งสัตว์นะครับไปพร้อมๆกันเลยให้แพร่หลายต่อไปก็ขอบคุณมากดีใจมากๆนะครับที่ได้มาทำในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าดูสภาพแล้วน่าสงสารมากก็เลยอยากชวนคนทั่วไปมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับสวัสดีค่ะแก้วฟ้าพาวิรุณค่ะอัลบั้มสิริดีนะคะสังกัดพุทธชามิวสิกค่ะวันนี้แก้วฟ้าพาวิรุณนะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้มาร่วมทำบุญนะคะให้กับสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากคือสัตว์จรจัดนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้แก้วฟ้าพาวิรุณเนี่ยพอได้มาทำแล้วมีความรู้สึกว่าอิ่มมากก็เลยอยากจะเชิญชวนให้กับเป็นแฟนทุกท่านนะคะแล้วก็พี่น้องทุกท่านเนี่ยมาช่วยกันร่วมทำบุญให้กับสัตว์ยากไร้ที่เขาเนี่ยไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินถ้าหากว่าเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากแบบนี้เราก็ควรจะช่วยเหลือนะคะเพราะว่าการที่ช่วยเหลือตรงนี้รับรองเลยค่ะว่าได้บุญมากๆแล้วก็การที่เราทำตรงนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจและก็อิ่มดีมากเลยสวัสดีครับท่านเอกพาสนุจากพุทธชามิวสิกนะครับรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งที่เห็นคุณสื่อมวลชนแล้วก็ศิลปินมาร่วมจิตร่วมใจกันทำงานเพื่อสังคมเพื่อสัตว์นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับวันนี้เรามีกลุ่มเล็กๆแล้วที่จะให้คนนั้นขยายไปกลุ่มใหญ่ๆคนที่ยังหาโอกาสที่จะทำอย่างนี้แต่ยังไม่มีโอกาสก็เชิญชวนมาที่พื้นที่ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นหลายท่านที่แอบทำอยู่นะครับอยากที่จะเรียนเชิญให้ทุกท่านมาเปิดเผยว่าท่านทำอะไรอยู่ที่ไหนเกี่ยวกับการทักษะก็เชิญได้นะครับค่ะสวัสดีครับวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่มาร่วมงานลูกทุ่งสมัยใหม่กับโครงการดีๆนะครับโครงการของสมาคมพิทักษ์สัตว์ในประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะหลังจากที่ผมนะครับเองก็เป็นคนที่แบบว่าแต่ก่อนกลัวสัตว์มากเลยนะครับเพราะว่าโดนกัดมาแต่ตอนเด็กๆจนถึงโตโดนกัดมาเหมือนกันนะครับล่าสุดนะครับโดนกัดมาเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาก็รู้สึกกลัวมากแต่พอเรามาดูที่ดู BTR แล้วก็ดูคลินิกที่นี่แล้วรู้สึกว่ามันน่าจะมาร่วมช่วยกันนะครับหลังจากที่กลัวแล้วนะครับรู้สึกว่าสงสารมากกว่านั้นเห็นแววตาของเจ้าจอนะครับที่อยู่คลินิกรู้สึกว่าทุกคนน่าจะมาช่วยกันฉะนั้นนะครับคนนะครับที่ติดตามนะครับจะต้องรณรงค์ช่วยกันรักสัตว์นะครับประเภทไม่กระทั่งมนุษย์นะครับสวัสดีครับผมน้องด้วยครับดีใจมากเลยนะครับที่มาได้ร่วมในครั้งนี้นะครับที่สมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งประเทศไทยนะครับยังไงนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมการสร้างส่วนในครั้งต่อไปนะครับกับทางนี้เลยครับลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่นะครับสวัสดีครับผมโอ๊ตอาสยามครับสำหรับในวันนี้นะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นการกุศลมากๆโอ๊ตก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมในวันนี้นะครับนอกจากเราจะเผื่อแผ่น้ำใจความเมตตาความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแก่เพื่อนมนุษย์ของเรานะครับเรายังสามารถที่จะเผื่อแผ่แก่สิ่งมีชีวิตนะครับอย่างเช่นในวันนี้ครับสุนัขจรจัดนะครับแล้วก็สุนัข
รับพิการนะครับผมที่สมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับมาทำบุญกันเยอะๆนะครับผมถ้ายังไงนะครับติดตามข่าวสารได้ที่ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่ครับเจอกันครับ